ทะเลทรายภูมิประเทศอันเวิ้งว้างที่เมื่อกวาดตามองไปแล้วก็พบแต่ผืนทรายอันกว้างไกลสุดสายตาที่จะรดกับผืนฟ้านอกจากความแห้งแล้งอันน่าหวาดกลัวและความร้อนจัดจากแสงอาทิตย์อันแรงกล้าแล้วก็อาจจะมีอันตรายที่ไม่อาจจะคาดเดาซ่อนอยู่ในผืนทรายอีกด้วยเช่นสัตว์มีพิษที่มีอำนาจพิษอันรุนแรงแต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันประกอบกับการตั้งใจจริงของมนุษย์ที่จะพลิกฟื้นทะเลทรายอันแห้งผากให้กลับคืนสู่ความเขียวขจีอันอุดมสมบูรณ์อีกครั้งจึงมีความพยายามที่จะคืนชีวิตให้กับทะเลทรายคู่ปู่ฉีในประเทศจีนในวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปดูกระบวนการชุบชีวิตทะเลทรายแห่งนี้กันครับทะเลทรายคู่ปู้ฉีเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ7ของประเทศจีนอยู่ในแอ่งดอดอสซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศโดยอยู่ภายใต้การปกครองของเขตปกครองตนเองมองโกเลียมีพื้นที่ประมาณ 18,600 ตารางกิโลเมตรและอยู่ห่างจากกรุงปักกิ่งเพียง800 กิโลเมตรเท่านั้นส่วนสภาพภูมิอากาศนั้นก็เป็นลักษณะสภาพอากาศแบบทะเลทรายที่จะร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันแต่กลับหนาวเหน็บในเวลากลางคืนในสมัยก่อนนั้นทะเลทรายคู่ปู้ฉีมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากจึงมีการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่นี้กันมากจนกระทั่งเมื่อวันเวลาผ่านไปนับศตวรรษพื้นที่อันเคยเขียวขจีด้วยพันไม้นานาชนิดก็ค่อยๆเสื่อมโทรมลงจนกระทั่งในที่สุดก็กลายเป็นทะเลทรายอันร้อนระอุที่มีลมทรายพัดกระหน่ำอยู่เป็นประจำจนกระทั่งเคยเป็นต้นกำเนิดของภัยฝุ่นทางภาคเหนือของจีนรวมถึงที่กรุงปักกิ่งด้วยแต่ในปี 1988 กลุ่มทรัพยากรอีลี่ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติจีนที่ดำเนินธุรกิจด้านปลูกป่าและฟื้นฟูสภาพของทะเลทรายก็ได้ร่วมมือกับรัฐบาลจีนเพื่อที่จะชุบชีวิตและคืนความสมบูรณ์ให้กับทะเลทรายคู่ปู้ฉีอีกครั้งหนึ่งก้าวแรกของการฟื้นฟูทะเลทรายคู่ปู้ฉีนั้นรัฐบาลได้ส่งเสริมให้ประชาชนที่มีถิ่นพำนักอยู่ในเขตของทะเลทรายปลูกต้นไม้กันมากๆโดยบุคคลใดปลูกต้นไม้ได้มากเท่าใดก็จะได้เป็นเจ้าของที่ดินรอบต้นไม้ไปด้วยและกรรมสิทธิ์ในที่ดินนี้ยังสามารถส่งต่อไปยังทายาทได้อีกด้วยชาวชุมชนในหมู่บ้านกวนจิงที่อยู่ในเขตทะเลทรายคู่ปู้ฉีจึงได้ขานรับนโยบายนี้ของรัฐบาลอย่างเต็มใจโดยพวกเขาช่วยกันปลูกต้นไม้กันทีละต้นซึ่งในช่วงแรกนั้นต้นไม้ก็มักจะตายเนื่องจากสภาพดินและอากาศไม่อำนวยแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อโดยปลูกต้นไม้ทดแทนไปเรื่อยๆจนกระทั่งในปัจจุบันนี้บางครอบครัวได้เป็นเจ้าของที่ดินหลายสิบไร่ที่มีต้นไม้ยืนต้นให้ร่มเงาอยู่ด้วยนอกจากการปลูกต้นไม้โดยชาวบ้านแล้วทางบริษัทอีลี่และรัฐบาลจีนก็สนับสนุนให้ปลูกต้นหลิวและชะเอมเทศเพิ่มเติมไปด้วยเนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อยแล้วใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรดน้ำโดยการรดน้ำต้นหลิวแต่ละต้นนั้นใช้เวลาเพียง10 วินาทีเท่านั้นนอกจากนั้นในอนาคตก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตมาขายได้อีกด้วยโดยเฉพาะชะเอมเทศที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องยาจีนแม้ว่ารัฐบาลจีนจะสนับสนุนให้ประชาชนปลูกต้นไม้เพิ่มเติมในทะเลทรายคู่ปู้ฉีแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการต่อสู้กับความแห้งแล้งและโหดร้ายของทะเลทรายดังนั้นรัฐบาลจึงก่อตั้งโครงการผันน้ำจากแม่น้ำเหลืองเข้ามาในพื้นที่ของทะเลทรายขึ้นในปี 2013 เนื่องจากแม่น้ำเหลืองนั้นไหลผ่านทะเลทรายคู่ปู้ฉีทางด้านเหนือและช่วงที่ใกล้กับทะเลทรายที่สุดนั้นมีระยะทางเพียง3 กิโลเมตรเท่านั้นส่วนช่วงที่ไหลผ่านอำเภอหางจินฉีนั้นก็มีความยาวริมตลิ่งถึง249 กิโลเมตรรัฐบาลจึงทำคลองส่งน้ำจากแม่น้ำเหลืองมายังเขตอำเภอหางจินฉีซึ่งคลองส่งน้ำนี้ก็มีความยาวทั้งหมด 38.3 กิโลเมตรโดยเริ่มผันน้ำมาตั้งแต่ปี 2015 ทำให้เกิดพื้นที่ชุ่มน้ำกว้างถึง 60 ตารางกิโลเมตรเมื่ออำเภอหางจินฉีมีความชุ่มชื้นและความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นแล้วรัฐบาลจึงตัดถนนผ่านอำเภอนี้ถึง3 เส้นทำให้ความเจริญและสินค้าต่างๆสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยส่วนน้ำจากแม่น้ำเหลืองที่ผันเข้ามาในพื้นที่นั้นก็กลายเป็นเขตท่องเที่ยวทะเลสาบซีจิงหูซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 8.89 ตารางกิโลเมตรเมื่อทะเลทรายคู่ปู้ฉีได้รับการฟื้นฟูจนมีสภาพดีขึ้นพอสมควรแล้วมันก็กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่มีขนาดพื้นที่ประมาณ 2833 ไร่และมีเกษตรกรปลูกพืชพันธุ์นานาชนิดไว้เลี้ยงชีพโดยพืชเศรษฐกิจเหล่านั้นก็เช่นข้าวมันฝรั่ง
ผักและผลไม้แบบออร์แกนิกโดยสาเหตุที่พืชพันธุ์เหล่านี้เติบโตได้ดีจนกระทั่งออกดอกผลให้เกษตรกรได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ก็เพราะว่ามีอากาศที่บริสุทธิ์และแสงแดดในระดับที่กำลังพอดีแม้ว่าจะมีความยากลำบากอยู่บ้างในการปักต้นกล้าแต่ด้วยความพยายามและมานะของชาวนาจีนก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จลงในที่สุดเมื่อถึงฤดูทำนาพวกชาวนาก็จะมาพำนักและใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายนานประมาณ2 เดือนเพื่อความมั่นใจว่าต้นกล้าที่พวกเขาลงทุนและลงแรงปักลงไปนั้นจะไม่ตายและยืนต้นจนกระทั่งถึงฤดูเก็บเกี่ยวซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขารอคอยนอกจากการปลูกข้าวและทำการเกษตรในทะเลทรายคู่ปู้ฉีแล้วรัฐบาลจีนก็ไม่ได้หยุดยั้งในการทำประโยชน์ในทะเลทรายแต่เพียงเท่านี้แต่กลับนำแสงแดดอันแรงกล้ามาผลิตพลังงานแสงอาทิตย์โดยการตั้งโซลาร์ฟาร์มขึ้นในเขตอำเภอตาลาเทอร์ทางการได้สร้างฐานผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีกำลังการผลิต1 ล้านกิโลวัตต์ขึ้นโดยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้ารายปีสูงถึง 2,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงทำให้สามารถลดพลังงานจากถ่านหินลงปีละประมาณ 680,000 ตันและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ยปีละ 1.65 ล้านตันทำให้ประเทศจีนเข้าใกล้ความเป็นประเทศที่ใช้พลังงานสะอาดได้มากขึ้นอีกเมื่อทะเลทรายคู่ปู้ฉีกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วมันก็กลายเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่เดินทางมาท่องเที่ยวและทำกิจกรรมต่างๆโดยมีทั้งส่วนที่ยังเป็นทะเลทรายแต่ก็เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของการผจญภัยซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมขี่อูฐเพื่อชมความงามของทิวทัศน์ส่วนอีกด้านก็เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนในช่วงวันหยุดและนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถล่องเรือเล่นในทะเลสาบได้อีกด้วยแม้ว่าทางการจีนจะร่วมมือกับบริษัทอี้ลี่และประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของทะเลทรายคู่ปู้ฉีมาหลาย10 ปีจนกระทั่งสามารถพลิกฟื้นแผ่นดินอันแห้งแล้งของทะเลทรายในบางส่วนให้กลายมาเป็นพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์และชุ่มชื้นได้แล้วก็ตามแต่ภารกิจของทุกภาคส่วนในภารกิจแห่งชาตินี้ก็ยังไม่ยุติลงเนื่องจากต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้ทรายไปรบกวนพื้นที่ที่ได้รับการฟื้นฟูแล้วโดยวิธีป้องกันเหตุดังกล่าวก็คือคนงานจะวางวัสดุกั้นทรายที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ลงไปในพื้นที่ที่ต้องการจะป้องกันเช่นแนวป่าและแนวทุ่งหญ้ารอบทะเลทรายหรือบริเวณโซลาร์ฟาร์มซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ในบางชิ้นมีความละเอียดอ่อนและอาจชำรุดได้ถ้าถูกทรายจำนวนมากพัดเข้าใส่ทะเลทรายคู่ปู้ฉีดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์และเขียวขจีไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆจนกลายเป็นพื้นที่สำหรับการเลี้ยงสัตว์แต่แล้วการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติมากเกินไปโดยไม่มีการปลูกพืชใหม่ๆทดแทนก็ทำให้พื้นที่อันอุดมสมบูรณ์นี้กลายไปเป็นทะเลทรายอันเวิ้งว้างที่ไม่มีผู้ใดเหลียวแลแต่แล้ววันหนึ่งก็ได้รับการพลิกฟื้นจากดินแดนที่ตายแล้วให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่กระนั้นภารกิจแห่งการชุบชีวิตทะเลทรายคู่ปู้ฉีก็ยังไม่จบสิ้นในเส้นทางแห่งการพลิกฟื้นทะเลทรายแห่งนี้ยังมีสิ่งที่ท้าทายอยู่อีกมากจนกว่าจะถึงวันที่เม็ดทรายร้อนๆกลับไปเป็นทุ่งหญ้าอันเขียวขจีอย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ